พี่น้องครับที่ประเทศเกาหลีใต้มีโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่งเขาเพิ่งรับพนักงานฝึกงานคนใหม่เข้ามาแต่คนใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่คนเด้อแต่เป็นหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์หรือ humanoid robot ครับสูง168เซนติเมตรน้ำหนัก80กิโลกรัมตัวใหญ่พอๆกับคนเราเนี่ยแหละครับคำถามคือแล้วทำไมโรงงานเขาต้องยอมเปย์เพื่อจ้างหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมาฝึกงานแล้วมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันเนี้ยแอดจะพาไปส่องเด้อครับผมโรงงานเนี่ยเขาเป็นระบบอัตโนมัติไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแต่ก็ยังมีงานอยู่ส่วนหนึ่งที่คนงานเนี่ยไม่อยากทำไงงานนั้นก็คือแผนกซักล้างชิ้นส่วนรถยนต์ครับงานเนี่ยมันไม่ใช่หมูเด้อเพราะชิ้นส่วนรถยนต์ตัดเสร็จใหม่ๆมันจะเปื้อนคราบน้ำมันหนึบหนับครับคนงานต้องคอยยกตะกร้าเหล็กหนักๆที่ใส่ชิ้นส่วนพวกเนี้ยที่ก็หนักประมาณ 10-15 กิโลกรัมนะครับยกขึ้นยกลงเอาไปหย่อนลงเครื่องซักล้างอัลตราโซนิกพอล้างเสร็จก็ต้องยกออกมาทำแบบเนี้ยวนไปวนมาเป็นร้อยเป็นพันรอบต่อวันครับผลเป็นยังไงบ้างนี่ครับคนงานเจ็บหลังปวดหัวเข่าเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังซะงั้น จนในที่สุดไม่มีใครยอมทำแผนกนี้ครับผมโรงงานเขาก็เลยขาดคนทำงานนี่ไหมมันเลยเป็นเหตุที่เขาคิดจะลองเอาหุ่นยนต์มาฝึกงานดูครับวันแรกเนี่ยทุลักทุเลสุดๆเพราะขนาดเดินเองเนี่ยยังบ่เป็นตาเลยครับพี่น้อง ต้องมีเชือกโยงไว้บนหัวเหมือนเด็กน้อยหัดเดินเพราะถ้าระบบทรงตัวพลาดนิดเดียวคือหงายเงือบแท้มูลค่าความเสียหายเป็นล้านบาทเลยเด้อเขาเลยต้องพามันไปฝึกเดินก่อนนักวิจัยเขาพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่าระบบเดินหลับตาครับคือต่อให้หุ่นยนต์เนี่ยมองไม่เห็นพื้นหรือพื้นจะขรุขระมีสิ่งกีดขวางเพียบมันก็สามารถปรับความสมดุลของขาแล้วเดินไปได้เองโดยที่คนควบคุมเนี่ยไม่ต้องคอยกดเปลี่ยนโหมดให้ยุ่งยากแค่สั่งว่าเดินไปข้างหน้ามันก็จะจัดการตัวเองได้เลยครับผมทางโรงงานเนี่ยเขาทำกิจกรรมน่ารักครับคือเอาแผ่นกระดาษโพสต์อิทมาให้พี่ๆพนักงานเขียนความในใจว่าพวกพี่ๆเนี่ยคาดหวังหรือรู้สึกยังไงกับเพื่อนร่วมงานหุ่นยนต์ตัวใหม่เนี่ยครับแล้วเอาไปแปะรวมกันบนกระดานพี่พนักงานสายพัฒนาซอฟต์แวร์คนหนึ่งเขียนโน้ตแปะไว้ว่าช่วยพัฒนาโค้ดพัฒนาระบบให้ดีเถอะและขอให้มาช่วยทำงานยากๆให้พวกเขาทำงานได้สบายขึ้นและเหนื่อยน้อยลงนะอีกข้อความคือมาช่วยได้แต่อย่ามาแย่งงานฉันไปเลยนะอันเนี้ยแอดว่าคนตัวเล็กๆในโรงงานเจอแบบเนี้ยมันก็ต้องมีคิดบ้างอะเนาะ ถ้าพี่น้องเนี่ยย้อนกลับไปดูหุ่นยนต์เมื่อ10ปีที่แล้วก็ประมาณปี2015นะครับเวลานั้นเขาแข่งหุ่นยนต์กู้ภัยระดับโลกขอบอกเลยว่าซุ่มซ่ามมากครับพี่น้องเดินก้าว2ก้าวก็ล้มหัวทิ่มบันได ขยับตัวทีเหมือนหุ่นไล่กาแม้เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนเราใช้วิธีการเขียนโค้ดคำสั่งตายตัวเช่นสั่งว่าต้องยกขาขึ้น5เซนติเมตรก้าวไปข้างหน้า10เซนติเมตรพอหุ่นยนต์ไปเจอก้อนหินที่คนเขียนโค้ดไม่ได้คำนวณไว้มันก็ตกใจสะดุดล้มลงตึ้งสิครับ แต่หุ่นยนต์ยุคปี2026เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับเพราะเขาใส่สมองที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ทางกายภาพหรือที่เขาเรียกว่า Physical AI ร่วมกับระบบการเรียนรู้เสริมกำลังหรือ Reinforcement Learning เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยครับมันเหมือนเด็กทารกหัดเดินเลยครับพี่น้องเด็กแรกเกิดเนี่ยไม่มีใครไปเขียนคู่มือใส่สมองว่าต้องก้าวขากี่เซนติเมตรแต่เด็กจะลองลุกขึ้นยืนล้มและก็เจ็บแล้วสมองก็จะจำว่าอ๋อท่านั้นล้มท่านี้รอดหุ่นยนต์ยุคนี้ก็ทำแบบนั้นครับแต่มันไม่ได้มาลองล้มในโลกจริงให้พังเล่นๆเด้อคนสร้างเขาให้มันไปฝึกเดินในคอมพิวเตอร์ซึ่งในโลกคอมพิวเตอร์นั้นเวลาเดินมันจะเร็วกว่าโลกจริงหลายร้อยเท่าหุ่นยนต์ฝึกเดินในคอมพิวเตอร์แค่ 4-5 ชั่วโมงเท่ากับมันได้ลองผิดลองถูกเกือบปีในโลกจริงพอปล่อยออกมาในโลกจริงปุ๊บทีนี้แหละเดินชิวเลยครับตอนที่ครูฝึกจะสอนให้หุ่นยนต์หยิบตะกร้าชิ้นส่วนรถยนต์ครูฝึกต้องใส่แว่น VR แล้วถือตัวควบคุมจำลองท่าหยิบให้หุ่นยนต์ดูเรียกว่า imitation learning หรือ
ระบบเรียนแบบคุณครูครับหุ่นยนต์มันก็จะทำตามแต่อย่างที่สุภาษิตบอกเนาะ10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำหุ่นยนต์มันจะจับตะกร้าได้แบบทุลักทุเลมากครับ ทำไมเรื่องหยิบจับถึงยากกว่าเรื่องเดินมันเป็นอย่างสี่ครับพี่น้องหุ่นยนต์ทั่วไปเนี่ยมันมีแต่ความแข็งแรงแต่มันไม่มีความรู้สึกที่ปลายนิ้วนะครับล่าสุดเนี่ยเขาเลยมีการพัฒนาหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Alex เป็นหุ่นยนต์ที่มีระบบที่เรียกว่าระบบมือผ่อนแรงตามสัมผัสเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆด้วยครับคือหุ่นยนต์สมัยก่อนน่ะเหมือนคนมือแข็งทื่อกำอะไรก็พังหมดแต่หุ่นยนต์ Alex ยุคเนี้ยถ้าเราไปจับมือมันจับแน่นน่ะมันจะนุ่มตามถ้ายื่นขนมทอดแผ่นกรอบบางๆให้มันหยิบนิ้วมือมันจะค่อยๆแตะและคำนวณแรงกดไม่ให้ขนมแตกซึ่งนี่คือเทคโนโลยีขั้นสูงสุดที่เขากำลังพัฒนากันอยู่ด้วยครับผมพี่น้องครับพอมองหุ่นยนต์เกาหลีหรือหุ่นยนต์อเมริกาอย่างเจ้า Atlas ของฮุนไดเนี่ยเขาใช้เงินพัฒนาเป็นแสนล้านบาทเลยเด้อย้อนกลับมามองประเทศไทยเราบ้างแอดเคยบ่นมาแล้วครับคลิปก่อนๆเนาะว่าไทยเราเนี่ยมีจุดอ่อนเยอะในการที่จะทำนวัตกรรมพวกนี้ เอาเป็นว่าท่านประธานโรงงานในเกาหลีที่นำหุ่นยนต์มาเริ่มใช้เนี่ยเขาให้ข้อคิดดีมากครับเขาบอกว่าเราเป็นโรงงานขนาดกลางเราไม่มีเงินแสนล้านไปแข่งสร้างหุ่นยนต์ระดับโลกหรอกแต่สิ่งที่เราทำได้คือซื้อหรือเอาหุ่นยนต์ที่มีมาลองใช้ในหน้างานจริงก่อนเพื่อหาปัญหาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยและปรับตัวให้เร็วกว่าคนอื่นนะครับประเทศไทยเราก็เหมือนกันครับโรงงานไทยหรือเกษตรกรไทยอาจจะไม่ได้เป็นคนสร้างหุ่นยนต์พวกนี้ขึ้นมาจากศูนย์เด้อแต่เราต้องเตรียมตัวเป็นผู้ใช้งานและผู้ควบคุมหุ่นยนต์เหล่านี้ให้เก่งที่สุดในอาเซียนครับผมโอ้ไหวไม่วิ และอย่างที่แอดเคยสะกิดไว้เสมอไม่ต้องตกใจกลัวหุ่นยนต์จะมาแย่งงานเราในเร็ววันนี้เด้องานไหนที่ต้องใช้ไหวพริบความยืดหยุ่นความเห็นอกเห็นใจและทักษะฝีมือประณีตเช่นงานบริการงานฝีมืองานขายที่ต้องใช้ใจหุ่นยนต์ยังทำได้ยากมากครับสิ่งที่เราต้องทำคืออัปเกรดตัวเองจากคนใช้แรงงานซ้ำๆไปเป็นผู้ควบคุมระบบหรือผู้ทำงานร่วมกับ AI เปลี่ยนหุ่นยนต์ให้มาเป็นลูกน้องเราช่วยเราหาเงินหาทองทำมาหากินได้ไวขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับผมสรุปคือหุ่นยนต์หรือฮิวแมนนอยด์เริ่มเข้ามาทำงานในโรงงานแล้วจริงๆแต่มันไม่ได้มาเพื่อแย่งงานคนตัวเลขอย่างเรานะครับมันมาเพื่อแบกรับงานที่หนักงานที่เสี่ยงอันตรายและงานที่คนเราไม่อยากทำครับผมหน้าที่ของเราไม่ใช่การวิ่งหนีหรือต่อต้านมันนะครับแต่คือการทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือเพื่อให้เราเป็นเจ้านายควบคุมความล้ำเหล่านี้ให้มาช่วยมาทำมาหากินได้ง่ายและดีขึ้นนะครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ